กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนวันที่ 6-9 เมษายนนี้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนโดยมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เริ่มที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกส่วนพื้นที่อื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป